I'm here. I'm back for episode 11 of my only 12%. I've hit record. I've got it up. There's no turning back. I'm just gonna get through it. I'm going in. There's nothing more to say. It's gonna be stressful, no? สบายมากงั้นเราไม่เกรงใจนะคิกเอาเลยเอารวด I'm so glad we still get to see Kung. ได้ดูตัวอย่างซีรีส์ที่ส่งไปให้ยังเนี่ยกำลังว่าจะดูเลยเค้กมาดูด้วยกันอีกรอบเลยรวมไปปะ It is a sponsor. What the fuck? I swear we've not seen any sponsors. You're telling me they're just starting now, or have I just been blind? That's cute. No, they're sharing headphones. They're sharing their snacks. Very sweet. Very bright. I'm glad we still get to see Kung. I do miss Fee though. So we're gonna have jealous cake, we're gonna have crying cake, we're potentially gonna have arguing cake and eel, right? I can get through it. I know I can. I loved the intro so much. Okay. Hey, ทำอะไรวะ อ๋อกูรออิ๋วอะอยู่โรงละคร นี่มึงรออยู่ทุกวันเลยเหรอ ก็ทุกวันนะว่างวันไหนก็มา Oh, it really is like มันกลับเหรอ the beginning of the series now. กลับแล้ว The other way around. เฮ้ยมึงรีบกลับปะดูนี่กูก่อนดิ อะไรอ่ะ มันกูหาไฟล์ในแฮนดี้ไดร์ไม่เจอวะ ไหนดูดิ ไม่รู้เป็นไรดึงเข้าดึงออกหลายทีละ อ๋อ มันอ่านไฟล์ไม่ได้เว้ย ไวรัสมันซ่อนอยู่อ่ะ เดี๋ยวกูดูให้ โหลดหนังโป๊เยอะดิมึงอ่ะ เฮียแล้ว Oh, I forgot he was in the IT club, right? In เฮ้ย school. เป็นไง ทีหลังมึงก็ระวังหน่อยเว้ย ยิ่งคอมที่มอนะ คือแม่งตัวดีเลยเว้ย ระวังด้วย เฮ้ย thank you มากมึงโล่งเลยได้มึงเนี่ย แน่นอน เดี๋ยวกูไปนะ เฮ้ยมึงตอนช่วงที่กูไม่อยู่นี่มึงอยู่กับอิ๋วตลอดเลยเปล่าวะ ก็เรื่อยๆว่ะ ไม่ได้ตลอดขนาดนั้นอะทำไม ก็เวลาอิ๋วอยู่มหาลัยอิ๋วเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเหรอวะ เป็นอย่างนี้คืออะไรวะ Good question. ก็เดินไปไหนก็มีแต่คนรู้จักอะมีแต่คนทัก ไม่หรอก มันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่มัธยมแล้วอะก็ตั้งแต่มันเข้าชุมนุมการแสดงไง แล้วพอมันเข้ามหาลัยมันก็เล่นละครเวทีไง แล้วก็มันก็ไปออกงานโปรโมทอะไรของมันไม่รู้อะแล้วคนก็รู้จักมากขึ้น ก็เหมือนมึงก็แหละเด็กกิจกรรม คนก็รู้จักปะวะ ก็จริง แล้ว You want him to be your quiet little ewe again? Hide him away from the world? รู้จักแค่ไหนวะ เปล่า ก็ไม่เท่าไหร่วะ กูไม่ค่อยได้คุยกับเขาอะไม่มีอะไรจะคุย แต่อย่างที่มึงรู้แหละเขาเป็นรุ่นพี่ชุมนุมไง แล้วพอเข้ามหาลัยแม่งก็เข้าที่เดียวกันอีก
อิวก็เลยไปช่วยงานเขาบ่อยอะคนอื่นแม่งคิดว่าอิวเป็นเด็กนิเทศแล้วมั้ง Frank can tell that he's jealous. มึงอยากรู้อะไรมึงถามมาเลย ก็ พี่เขาจีบอิวเหรอวะ Cute. I like him a lot now. มันคือไงวะ กูไม่รู้ มึงอยากรู้มึงก็ถามเขาดิหรือมึงก็ถามอิวก็ได้นะเว้ย มึงไม่ต้องยิ้มเลย เดี๋ยวกูไปละ I like that these two became really good friends now. Like, he used to just be part of U's friends group. Now he's like, they're all in a friend group together, you know? I like it. I like him a lot. He's very clued in. He knows เปิดประ how ตูให้ people หน่ are อย feeling. ค่ะเปิดประตูให้หน่อยค่ะ โอ้ยหยุดหน้าบ้านมีทำไม V, ไม่ I กด was อะ just คะ talking about you. ดูท่าคงจะมาจากบ้านนอกอะสิกลิ่นโคลนสาบควายลอยมาเลย เออหนูชื่อมีนค่ะ มาจากโคราช พอดีจะมาหาคุณเพนนะคะ ช่วยเปิดประตูให้หน่อยได้ไหมคะ แล้วแม่ฉันจะไปรู้จักกับคนอย่างแกได้ยังไงเกียร์มาหลอกฉันดีกว่าจะไปไหนก็ไปไป เอะอะเสียงดังอะไรกันอ่ะ Are they acting? ไม่มีอะไรหรอกอีบ้านนอกนี่มันคงมา They ผิด are, บ้าน okay. พี่กำลัง I ไล่มัน got ไปอยู่ really confused for ไม่ a ผิด minute. นะคะ อัน I นี้ was ก็ like, เขี there's ยน no อยู่ way ว่า Fee บ้าน would คุณ be เพ that น mean. ก็ไม่ผิดนี่คะ Oh, เ Cake is ถูก there. แล้วครับ ไม่ทราบว่าคุณมีธุระอะไรกับคุณแม่หรือเปล่าครับ แต่อีบ้านนอกนี่มัน ไม่เป็นไรพี่ เชิญด้านในก่อนได้เลยครับ เข้ามา โอเคคัดเป็นไงบ้าง ครั้งแรกๆก็จะ เกรงๆนิดนึง ครั้งแรกเนาะ ถือว่าทำได้ดีในครั้งแรก เราพูดถึงคาแรคเตอร์กันก่อนเนาะพี่ว่าเรา Cute. ทำดีมาทุกทางแล้ว เก่งมาก แต่ว่าได้อีกเนาะ ได้อีกนะ พี่ตาวครับ เดี๋ยวอิ้วมานะครับ ไปหาเค้กแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมานะ He got his priorities, and you're not it. เค้ก I feel kind of bad for him though, because I know he's gonna lose out, no? ไม่เลย อิ้วเลิกดึกอ่ะ เค้กต้องหอบงานมาทำที่นี่ทุกวันเลยเนี่ย เหนื่อยแย่เลยอ่ะ วันก่อนนะ ไปทำงานแล้วยังวนกลับมารับอิ้วอีก แทนที่จะกลับไปพักผ่อน ก็ขออิวเลิกดึกไงเลยมารอ The way he looks at you has completely changed, no? เค้ก The man ตั้งแต่วันนี้ definitely, เป็นต้นไปอ่ะ definitely ไม่ต้องมารออยู่แบบนี้ fallen. ก็ได้นะ งานเค้กเยอะอ่ะ ไม่เอา เค้กอย่าดื้อเชื่ออิ๋ว อิวนั่นแหละดื้อหืกลับบ้านดึกๆคนเดียวมันอันตราย ไม่อันตรายหรอกนะนี่ไงคนซ้อมละครเพื่อนก็ตั้งเยอะแยะ อีกอย่างนะ ถ้าสมมติกลับดึกจริงๆอ่ะ เดี๋ยวอิ๋วกลับกับพี่เตาก็ได้ บ้านพี่เตาไม่ไกลกันหรอก เมื่อก่อนนะ ตอนอิ๋วอยู่ชมรมด้วยกันอ่ะ อิ๋วกลับกับพี่เตาเกือบตลอดเลยนะ ไม่ต้องห่วง โอเคไหม เค้กจะได้กลับไปพักผ่อน โอเค You're kind of oblivious, no? ยายเคยกลับใช่ไหม อืม งั้น กลับเลยก็ได้ เค้กจะกลับเลยเหรอ เดี๋ยวเคไม่ส่งงานจานอ่ะ กลับเลยดีกว่า ไปส่งไหม ไม่เป็นไร เดี๋ยวอิ๋วโทรหานะ You're very oblivious right now, Ew. I'm not gonna lie to you. I feel like Cake is actually being quite obvious now. I don't know. อิ๋วคิดว่าเพราะเค้กใจดีด้วยแหละ
ก็เลยไม่ค่อยทะเลาะกันอะ อืม อืม พวกเรานี่ดูสนิทกันมากเลยเนาะ ครับ ถ้าสำหรับอิวก็เค้กอะสนิทที่สุดแล้ว อืม ดีจัง จริง ๆ พี่ก็มีเพื่อนสนิทเยอะเลยนะ แต่คงไม่สนิทเท่าเค้กกับอิวอะนี่ก็ดึกแล้วหิวไหม อยากกินอะไรปะ ไม่เป็นไรครับพี่ตาวอิวว่าอย่าเลยดีกว่าเพราะว่าดึกแล้วอะเดี๋ยวพี่ตาวกลับบ้านดึกเปล่าๆอิวเกรงใจ อืมพี่เกรงใจไม่เปลี่ยนเลยนะอืม ครับ อย่างนี้ถ้ายิ่งทำให้พี่อยากรู้เลย เวลาน้องอิวเอาแต่ใจเนี่ยจะเป็นยังไง อยู่บ้านดื้อไปะเนี่ย อยู่บ้านอะอิวไม่ดื้อเลยครับ เค้กอะแย่งดื้อหมดเลย ก็เลยไม่ค่อยดื้อครับ Tal is trying so hard to flirt right now, and Eo just ตอนเด็ก keeps ดู bringing ไพ่ up แสบหน้า cake. ดูเลยเนี่ย Yeah, it's awesome. สุดๆเลยพี่ตาวไม่อยากจะบอกว่าเค้ก That's แสบ all ตั้งแต่ Eo เด็ก wants เลย to จริง talk about is cake. ๆแต่ว่านะ กับเค้กนั่นแหละที่อิวดื้อ อืมจริงๆแล้ว กับพี่เองอิวก็ดื้อได้นะ พี่พร้อมรับมือ พี่เต็มใจ ไม่เป็นไรพี่ He's Well, being that have- so have you direct and found- you obvious really too. How are you this oblivious? ปะไปกันเดี๋ยวดึกเปล่า You got two people who really want to ๆ be แล้ว with you ละคร right วันนี้ now. โอเคไหมอะ โอเค พี่บอกแล้วไงเราเล่นได้ ตื่นเต้นมากอะ ก็ไล่เขาไปเองอ่ะ ช่วยไม่ได้ โอ้ยเนยเราไม่ได้ไล่เค้กสักหน่อย เราเป็นห่วงละหากเรา แล้วเรียกพี่ตาวว่าไง I'm telling you, Kung pays attention. He knows everything. หลังจากนั้นมันก็ไม่มาเลยเหรอ I'm just trying to work out whether Ew still has romantic feelings for Cake or if they like disappeared over the 4 years they โอ้ were ยเนย apart. เราไม่ได้ไล่เค้กสักหน่อย เราไม่อยากได้ยินเลย นี่ ทุกคนก็ชมมันหมดว่า เปิดเพจมอดูอ่ะก็เห็นหน้ามันเลย ไม่ชินอีกเหรอ่ะ อืม ไม่รู้ ไม่ชิน อืมก็คือห่วง They're Wow. both jealous. They ก็ just บอกไป need เลย to just ได้จบ kiss. อืม It will solve literally every problem in ๆ the แล้ว show พี่ตาว right ว่า now. ไง ว่าไง ก็รู้อยู่แล้วป่ะ จริง มองจากดาวอังคารยังรู้เลย Thank you. เราบอกไปแล้วว่าไม่ให้จีบ แล้วปฏิเสธเขาจริงจังหรือยัง จริงจังมาก เราพูดไปเลยว่า จีบไม่ได้ แล้วเขาว่าไง ก็ไม่มาไงนะ เขาหัวเราะ ฮะ หัวเราะ หัวเราะ แค่เนี้ย ตลก ก็น่าจะเข้าใจแล้วปะ เข้าใจอะไรล่ะ มันจะพูดเลยคนที่เครียดๆเนี่ยแกว่าเค้กจะไปจีบคนอื่นไหมอ่ะ หรือมีใครมาจีบ หรือจะชอบใครก่อนปะเนี่ยอ๋อ นี่ นี่เค้กนะ มันจะไปชอบใครได้ อืม I love how Kung knows both sides, มาก right? กว่า อ่ะ แล้วถ้าเจอจริงๆอ่ะจะทำยังไง ทำไงได้ He's literally sat there and listened to both of them complain about basically how they want the other person. พูดง่ายทำยากอะดิน้อย กว่าเราจะบอกแกสองคนได้นะ เครียดแทบตายนะตอนนั้นแบบ กลัวก้างเลิกคบอะดิ โห เกี่ยวอะไรวะ ก็เราเป็นเกย์นะ เฮ้ย อิวนี่เราดูเป็นคนเหยียดเพศขนาดนั้นเลยเหรอ No, you look like an angel. คนส่วนใหญ่ก็คิดแบบนั้นป่ะเขาน่าจะรู้สึกว่าเราไม่ปกติอะ มันไม่ใช่ทุกคนป่ะ แล้วอิวก็ห้ามเอาตัวเองไปอยู่ในสังคมแบบนั้นด้วย Mhm. ถ้ามีคนมาคิดแบบนี้นะ อิวถอยเลยอย่าไปยุ่ง Mhm. อืม Kung gets good friend award, you know? Thank you มาก Over and over again. แล้วถ้า I love him. ทุกคนคิดแบบเดียวกันหมดอะเราก็ไม่มีใครแล้วอะดิ เอ้า ก็งั้นก็มีเนยแล้วก็มีกั้งไง นี่ อ่ะ ทั้งสองคน Ah, such good friends. โอ้เราซึ้งมากเลยน้ำตาจะไหลแล้วเนี่ย เหรอ ตาไหนน้ำตา ดูท่าเหมือนขบวนการ Power Ranger เลย พูดจริงๆนะเนี่ย เล่นใหญ่สุดเลยลุงขอบคุณมาก พี่อิวคะ ขอพวกหนูถ่ายรูปด้วยได้ไหมคะ อ๋อ ได้ครับได้เราไปถ่ายไหนดีด้านนอกได้ไหมครับ ได้ ไป
แสงน่าจะงั้นเดี๋ยวเรามานะแป๊บนึง ฮอตมาก รอด้วยนะ มาก ต้องเลย นี่ที่ไอ้เค้กมันทำนี่ยังไม่ชัดอีกเหรอเนี่ย นี่ฉันคิดว่า I ฉันคิดคน know. เดียวอะเนี่ย Cake is Okay, being no very problem. obvious. มีแค่เจ้าตัว Tao เนี่ is ยที่ being ยังไม่ very รู้ obvious. จริง ไม่รู้ได้ไง Well, I'm glad that we're on the So- same page. Everyone's just like, when is you gonna figure it out? Hello? อ้าวม้า You're ไหว sick ไหมเนี่ย again? ม้าเอาข้าวมาให้กิน Twice Right, in one huh? show? พักเยอะๆ ม้าเห็นอิวอะกลับดึกทุกวันเลย นอนน้อยก็เลยป่วยแบบนี้ไง ครับขอบคุณครับ ช่วงนี้ไม่เห็นไปนอนห้องเค้กเลย อ๋อ ช่วงนี้ยูกลับกับพี่ตาวอะครับม้าให้พี่ตาวมาส่ง เค้กงานเยอะยูไม่อยากให้รอม้า ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันใช่ไหม ปกติอะเห็นห่างกันได้ที่ไหน โอ้ยม้ายูกับเค้กเคยทะเลาะกันที่ไหนเรา หรอ ก็ดี Now she's gonna get sick. My goodness. You'll need to calm down. ม้าผอมลงอีกปะเนี่ย กินน้อยไปไหมเนี่ยเราอะ That's what everyone tells you all ม้า show. งานยุ่ง บางทีก็ลืมกินข้าวบ้าง ตอนเย็นน่ะก็ไปเต้นแอโรบิกที่สวน ม้าลดหุ่นไง สวยขึ้นไม่ดีเหรอ ม้าจะลดทำไมเล่าแบบเดิมก็ดีอยู่แล้วนี่ อ้าวชอบให้ม้าอ้วนๆหรอไง ไม่ใช่ ก็แบบไหนก็ยูก็ชอบอยู่ดีแหละครับ แต่ม้าช่วงเนี้ยม้าไอบ่อยไปนะยูว่าไว้เราไปหาหมอกันไหมครับ ม้าไม่เป็นไร Is มาก she หรอก sick? ช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยน เดี๋ยวซื้อยากินก็หาย กินทีม้ายังบอกให้ไปหาหมอเลย ย้อนมาม้านะ Hey, this show's got me worried about the mother and ไว้ everything. เราไปหาหมอกันเนาะ ก็ได้จ้ะ My กิน goodness. ข้าวซะ เสร็จแล้วก็ได้กินยาต่อ ครับ Everyone take some medicine, have some fruit or something. ไม่ลืมกินข้าวด้วยนะ เราอะกินไปเถอะ My goodness. Hmm. ทุกคนคะ วันนี้เลิกคัสนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ มึงดูละครเหรอ จะเริ่มแล้ว มึงไม่ไป I know that man, don't จอ I? งบัตรไม่ทันว่ะ ปีเนี้ยจองกันโคตรไวเลยโคตรเสียดาย เฮ้ยฮะ แต่วันเนี้ยเขามีนัดไปกินเหล้ากันไปปะ กินเหล้าที่ไหน I'm not paying attention to the เอ conversation. อดิ นี่ไม่ได้อ่านแชทเลยใช่ปะเนี่ย ไม่ค่อยว่ะ เอ้ย เดี๋ยวกูไว้ค่อยว่ากัน Is that C from between us? กูมีนัดกินข้าวเพื่อนตอนเย็นด้วย เฮ้ย เพื่อนไหนซีอิ๊วเหรอ เออ ทำไม เอ้ยไอ้ภูอ่ะโคตรชอบเลย It is, I พูดให้กู think. ฟังทุกเช้าทุกเย็นว่าน่ารักยิงว่าน่ารักงี้ เขามีแฟนหรือยังวะ Oh my goodness. มึงอย่ายุ่งเลย ไปแล้ว อะไรวะ Everyone บอก leave เพื่อน him ด้วย alone เออ except ทำไม Cake. กูห่วง ไปแล้ว กูบอกให้ภูอ่ะซื้อของมาซื้อมึงดีกว่า เฮ้ย ยังไงบอกด้วยนะ โทรมาด้วย รีบมาก Hmm. แล้วปากกาอยู่ไหนวะเค้กแล้ววะ It's อยู่นี่ Cake always manages to be friends with like not the brightest crayons in the box, no? โอ้ชิบหายละ เค้กไปไหนมา นี่จะบอกนะว่าเค้กลืมอ่ะ Uh-oh. Oh no. Not good, no. I can do it. เค้กมึงช้ามาก จานปล่อยกูช้าว่ะ ม
มึงเอาบัตรมาปะเนี่ย เอามา เร็วดิ กระเป๋าปะเฮ้ยแป๊บนึงหาก่อน เจอปะเนี่ย อ๋อขอบคุณครับยูอ่ะสวัสดีครับ How are they gonna resolve this issue? Like, it's not like you can start being like super introverted and not talk to anyone again. He has to become okay with this at some point, no? แต่อีกถ่ายรูปไม่เสร็จเลยนะ หายไปเยอะแล้ว บอกให้กลับ But he ain't becoming okay with it today. งั้นเดี๋ยวเราไปก่อนนะ พอดีเรามีธุระถ่ายมากแล้ว เพื่อนเราทำหน้ายักษ์แล้วบ๊ายบาย Oh shit. เจ็บนะเค้กเป็นไรเนี่ยหงุดหงิดอะไรหรอ เปล่า Lack of communication. แล้วเค้กไปไหนมา Hate to see it. ทำไมเพิ่งมาตอนกลางเรื่องอ่ะยิ้วมองหาตั้งนานหาไม่เจอ มองด้วยเหรอ มองสิ นี่อย่าบอกนะว่าเค้กลืมอ่ะยิ้วย้ำตั้งหลายรอบแล้วนะ เค้กยังสำคัญอยู่อีกเหรอ ไม่มีเค้กยูก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ ทำไมเค้กพูดแบบนี้อ่ะ ก็แค่พูดความจริงอะเค้กไม่ได้สำคัญอะไรแล้วนี่ ที่เคยบอกว่ามีแค่เค้กคนเดียวก็พออะไม่ใช่แล้วมั้ง นี่เค้กคิดแบบนั้นจริงๆเหรอ แล้วมันจริงไหมอะตั้งแต่เค้กกลับมายูยังไม่เคยสนใจเค้กเลยยูมีเพื่อนเยอะแล้วนี่ มีแต่คนสนใจ เค้กไม่ได้สำคัญเท่าเมื่อก่อนแล้วนี่ Well, I'm getting the communication I asked for. He's saying ไม่ everything. มีเค้กยูก็อยู่ได้ ไม่ต้องมีเค้กดูแลก็ได้ มีคนอยากทำไม่ต้องเยอะแยะ ใช่นี่ ตอนนี้ไม่มีเค้กยูก็ไปไหนตอนไหนได้คนเดียวสบาย เค้กไม่ต้องพาขึ้นรถเมล์เหมือนเมื่อก่อนแล้วนี่ เค้กไม่ต้องคอยปลอบเวลายูเสียใจแล้วนี่ ตอนนี้แค่เค้กคนเดียวไม่พอแล้วใช่ปะยูเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม เค้กนั่นแหละที่เปลี่ยนไป เค้กเปลี่ยนไปอะไร เค้กรู้สึกเหมือนเค้กเป็นส่วนเกินในชีวิตยูว่าตอนเนี้ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนเค้กจะพูดจาใจร้ายแบบนี้ไหมล่ะ เมื่อก่อนเค้กเคยพูดทำร้ายจิตใจกันสักครั้งไหมอะแล้วนี่คืออะไรอะที่ทำทั้งหมดไม่ใช่เพราะเค้กหรอ เค้กปล่อยยูไม่อยากคุยกับเค้กตอนนี้ยูจะกลับบ้าน อยากให้เค้กมาส่งนะ นะ ยูไม่อยากเห็นหน้าเค้กแล้ว That sucked. I love that just like before, as soon as Il started crying, Cake just like stopped being angry. He was just immediately like, nope, I'm not gonna be angry anymore. I made him cry. It's very sweet that he just immediately is like trying to comfort him, no? ฮัลโหลอิวอยู่ไหนแล้วอะ Definitely see from between us. เค้ก เค้ก กูบอกกูไม่กลับไง เค้กนี่ยูเอง เรียกหายูไม่ใช่เหรอ
ห้องก่อนเร็วทำไมทำหน้างั้นน่ะกลับบ้านกันนะอิวมารับแล้วไงไม่กลับ เค้กจะไม่กลับเค้กจะนอนนี่งั้นเหรอ I got really distracted by the friend for a minute. ก็ทิ้งดิ ปกติยูก็ทิ้งเค้กอยู่แล้วนี่ Oh, Cake, you're not helping. มาเอาวะ พูดแล้ว You're not เค้ก helping เนี่ย either. ไปเร็วกลับบ้านกันก่อนค่อยไปคุยกันที่ห้องนะ I'm getting so distracted by the friend. อิวอาบน้ำเตรียมจะนอนอยู่บนเตียงแล้วด้วย ต้องลุกมาแต่งตัวมาหาเค้กเนี่ยมันใช่เรื่องหรือเปล่า Now you're getting scolded. Put the damn drink down and go เค้ home. กถ้าไม่ลุกอิวจะโกรธจริงๆแล้วนะ ไม่อยากกลับ กลับไปก็อยู่คนเดียว ดราม่าด้วยซ้ Please, ไป man. คุยกันที่ห้องนะ Rein it in. ด้วย จริงนะ จริงสิ ไปแล้วเฮ้ยค่อยๆลูกเค้กเดี๋ยวหน้า ไป อ้า Mm. ตัวหนักมาก ำเดี๋ยวช่วยช่วย ตัวหนักจังเค้ก อันนี้ของเค้กเนาะ อ๋อใช่ ไม่เอาอย่ามาจับกูยัด อาจจะเริ่ม กอดอิว Cute. แบบ Oh, so cute. พี่ครับ เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวผมกลับมาจ่ายนะครับ ว่าเค้กเดินดีๆหน่อย It's sweet that you still came to get him and was worried about him even after fighting. โอเค ได้เนาะ ได้ ค่อยๆเดินนะ เฮ้ยอ่านมึงอย่าโยเยียดิเชี่ย ขอบคุณมากนะ My วันเนี้ย goodness. สบายมาก โอเคค่อยๆอย่าทิ้งตัวนะอ๋อ My goodness. เคไปกินยังไงมาให้เมาขนาดนี้เนี่ย มึงเคยสนใจเค้กด้วยเหรอ Don't make him cry ไม่ again. หมายถึงยิ้วนั่นแหละ They cannot argue เคยสนใจ again. เค้กด้วยเหรอ ฮะ ช่วงนี้เค้กเหมือนไม่ได้สำคัญอะไรกับยิ้วเลยนี่ ใครกันแน่ที่ไม่สำคัญอะเค้กหายไปเป็นอาทิตย์อะวันนี้ก็มาช้าอีกแล้วยังจะพูดจาไม่ดีใส่อิวอีก พอกลางคืนก็ออกไปกินเหล้า แล้วตอนนี้มาพูดแบบนี้เนี่ยนะ มันบอกว่าอิวไม่สนใจอะที่จริง อิวควรพูดคำนั้นมากกว่าปะ ก็ยิ้วเป็นคนไล่เค้กเองปะฮะยังมีคนอื่นรอบตัวเยอะแยะไปหมดดิยิ้วเหมือนไม่ใช่คนที่เค้กเคยรู้จักเลย เค้กไม่สำคัญแล้วใช่ไหมอะที่เคยบอกว่ามีแค่เค้กคนเดียวก็พอไม่ใช่แล้วใช่ปะ เค้กพูดแบบนี้อิวเสียใจมากนะ ถ้าเค้กคิดแบบนั้นอะเค้กก็ไม่ใช่เค้กที่อิวรู้จักแล้วเหมือนกัน อิวไม่อยากคุยกับเค้กแล้ว ไ
เป็นแฟนกับเค้กนะ What? เล่ามาให้หมด ไปเป็นแฟนกับเค้กได้ไง คิดว่าคนอื่นมองไม่ดีหรอ ให้คนรู้ไปเลยว่าอิวคบกับเค้กจะได้ไม่มีใครมายุ่งกับอิวไง เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ เค้กเป็นทุกอย่างของอิวก็จะเป็นทุกอย่างของเค้ก How did it go from that to this? รักมากเลย Wait. Is that the same night? Wait, no, let's... Green stripy shirt, blue checkered shirt. เป็นแฟนกับ The same night? What? เค้กนะ I literally went from like, I went from here to being like, this is the worst thing. No, this is gonna fucking suck. And then they're gonna have like an episode where they don't speak to each other, maybe even a time jump or something again. And then it just cuts straight to this. เล่ามาให้หมดเลยนะ ไปเป็นแฟนกับเค้กได้ไง เค้กไม่กลัวคนอื่นมองไม่ดีหรอ ให้คนรู้ไปเลยว่าอิวคบกับเค้กจะได้ไม่มีใครมายุ่งกับอิวไง เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ Fee's face is how I'm feeling right now. อิวก็จะเป็นทุก Fee's อย่าง face ของเค้ก completely captured exactly how I'm feeling. I don't think you understand. My expectations at the end of this episode were set to be like, this is going so downhill, and then the preview just started with like the most crazy 180. Oh my goodness, absolutely bonkers. I was getting like really emotional, and then the preview just really threw me. And no wonder it's the most replayed bit. I had to go back and watch it again too. That was a rough episode. It was that was not my favorite episode. That was rough. We actually didn't even see too much of Tal at all. We saw like him walking Il home and a little bit of flirting from his side, but it was shut down pretty quick. No, every time he said anything, Il basically talked about cake. And according to Il, he's also told Tal that he's not going to date him. So although Tal doesn't seem to have gotten the message and he kind of laughed it off, you know, Il is shutting it down where it's appropriate. Oh, we had good friend Kung. He's great. No, he knows everything. Kung knows all. He sat there with Cake and he knew that Cake had feelings for Ew. He sat there with Ew and he knew that Ew had feelings for Cake. He knew that they're both feeling jealous. It's really funny. And he gives good advice, but he doesn't get like too involved. He kind of lets them do their own thing. I like him a lot, I really do. And then mostly it was just seeing Cake struggle with Ew's new lifestyle and being more confident and stuff. I can definitely see both sides of what they're talking about. They have both changed, and that's not an unusual thing. 4 years, anyone is going to change, but especially when you're a teenager going into adulthood, and becoming a young adult, those are very formative years where you're figuring out who you are anyway. So they're both going to have changed, and to expect each other to be exactly the same as before isn't realistic. On U's side, I think that he is right that kind of this is everything that Cake was asking for to begin with, like wanting him to join more clubs and be more sociable and things like that. I just don't think Cake realised quite how much it would change their dynamic towards each other, and that he would have to start sharing U and stuff like that. So it does seem like he kind of expected Il to become the shy, quiet person who just needed Cake again, like before he left. And from his perspective, I understand that too. When someone needs you and you take care of them and stuff like that, and then one day they don't anymore, and you suddenly have to share them. I mean, it is exactly like what Il went through with Rin, learning that you can't just monopolize their time anymore and stuff like that. So I can definitely see both points of view of where they're coming from. I just think that they're both misunderstanding the other person a little bit. Like, both of them have said now
I'm not important to you anymore, you've changed, you wouldn't normally be like this. They both need to realize that actually, like, from U's perspective, he hasn't really changed to that much in how he feels about Cake or how he treats Cake. He still talks about him all the time, even to like Tal when Tal's walking him home. When he was rehearsing the play, he turned and looked for Cake. He's always looking around for him. He still like wants to wake him up and have lunch with him and make his bed and stuff like that. So a lot of that hasn't changed at all. And Ew definitely still really cares about Cake, and does show that. It's just that, you know, he's doing other stuff as well. And it doesn't make Cake any less important. So I can definitely see, like, Ew's frustration at feeling like when Cake says, I'm not important to you anymore, and he's like, do you really think that? I can definitely see that kind of frustration, because it's like, it's quite obvious that he does still care about Cake, and he does, you know, treat him the same at certain points. And then at the same time, Ew was misunderstanding Cake, saying, like, you never would have been this mean to me before, and said all these things, but he doesn't realise, like, the insecurity that Cake is facing, realizing that he is now putting Cake in the same situation that he put Ew in to begin with as a kid, and kind of the shoe is on the other foot. Like, there's a lot of similarities, right, between episodes 10 and 11. So many similarities between 10 and 11 as there were in like 1 to 4. But they talked about it. He got very drunk first. They talked about it. They argued again. Cake reiterated a lot of what he said earlier, but I feel like Ew handled it better this time because he's had time to think about everything and where Cake might be coming from with it and stuff like that. What did the comments say? Well, looks like I'm not the only person that got distracted by the friend when Ew came to pick up Cake. That's great. Jealous of the viewers who will watch all the episodes after the season's over. They don't have to endure the pain of waiting a whole week for a new episode. I mean, I feel like I would be okay waiting a week for this next episode because it looks so good and fluffy. The ones I struggle with is if I have to wait and there's a horrible cliffhanger and a really horrific looking preview, kind of like Between Us. Episode 6 comes out in a couple hours and I'm shitting myself about it. Those are the ones I really struggle with when it looks like it's going to be a difficult episode. But I feel like this would be okay for me because I would be like, oh, I can relax. It's going to get so much better. They've suffered enough. We've waited enough. Now give us upcoming episodes of them being lovey-dovey. Are we really getting it? Is next episode where it gets better? Episode 12, 13 and 14. Can we just get fluff? Because I'm done crying. I'm done being upset at this show and being sad. We've been through a lot. Oh, look how small and squishy. We've been through a lot. Most definitely. Oh man. The feeling of impending doom as this conversation got worse and worse, and I thought it was going to result in them not speaking to each other and it being like 4 months later. I'd be like, yeah. But this looks so good now. It looks so fluffy. I have to watch the next episode. Do I have time? Yes, I do. I'm gonna watch the next episode. It was definitely, this one was a struggle. It was definitely, it was difficult to watch. I don't like seeing Cake upset. It was definitely very sweet after their first argument, after the play. Seeing that, again, some things really don't change, right? Like, the way that as soon as he made Ew cry, Cake just stopped being angry, forgot about everything that he was upset about, and was just like, I'm sorry, and tried to hug him. I think that is one of the things I love about Cake, is just like, that's how much he cares about Ew, is even when you're like fighting with someone, the minute they get like really upset and start crying, you just drop everything. The argument doesn't matter anymore. And you just want to hug them and say sorry. I think that's so sweet that he does that. Very, very sweet.
Alright, I have hope for episode 12. It's gonna make me happy. I'm gonna go into it.